afternoon, everyone. How are you today? I'm fine, thank you. I'm glad to meet you in the afternoon. You think that is it cold today, isn't it? Is it cold today, isn't it? Yes, it is cold. Okay, the weather at Wuhan, it is cold. Yes, okay, thank you. Sit down, please. Okay, you study word fun again on Thursday. Good afternoon, everyone. Good afternoon, boys or girls or children in English class. And now we are students in Pathom 6/2 are learning on air. And good afternoon, the teachers and your friends in the other classroom Sounds+engp school too. And good afternoon, the teachers and your students, my students or your friends in the other school who are studying with us Sounds+engp school or who are watching TV Sounds+engp school too. Okay, everybody, and now everywhere, the north of Thailand, the south of Thailand, and the middle of Thailand. So it is cold. I think that is cold at the everywhere. คุณครูคิดว่าตอนนี้อากาศเย็นทุกแห่งเลยใช่ไหมลูกนะอากาศเริ่มมามันมีเย็นด้วยอะไรลูก It's windy ใช่ไหมลูกมันมีอะไรลูก windy มีลมแรงใช่ไหมคะ It's windy นะคะแต่ก็ยังมีอากาศร้อนขึ้นมานิดหนึ่งif you are in the sun แต่ถ้านักเรียนอยู่กลางแดดเลยเวลานักเรียนบอกว่าโอ้เราอยู่ท่ามกลางแสงแดดเราสามารถพูดคำว่า I am in the sun I am in the sun ความหมายไม่ใช่ว่านักเรียนอยู่ในดวงอาทิตย์นะคะหมายถึงนักเรียนอยู่ท่ามกลางแสงแดดหรืออยู่กลางแจ้งนั่นเองนะคะ if you are in the sun ถ้าคือนักเรียนอยู่กลางแจ้งก็จะทำไมลูก you are warm หรือ is warm อากาศมันก็จะมาได้ลูกอบอุ่นได้นั่นเองนะคะวันนี้อย่าลืมนะคะ take care yourself อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ you can wear overcoat or coat or sweater to school อย่าลืมสวมใส่เสื้อกันหนาวเสื้อโค้ทหรือสเวตเตอร์หรือโอเวอร์โค้ทมาโรงเรียนด้วยนะช่วยอะไรได้ลูกprotect about your health ป้องกันสุขภาพของนักเรียนได้นะคะโอเค today we study about word fun วันนี้เราเรียนในเรื่องของ word fun เรียนมาหลายๆเรื่องแล้วเรื่อง part of speech ชนิดของส่วนต่างๆของประโยคเช่นคำต่างๆเช่นอะไรบ้างลูกที่เราเรียนมาทบทวนหน่อย let's review ทบทวนหน่อยค่ะเรียนอะไรคำอะไรมาบ้างลูกpart of speech คำอะไรลูก now เรียนคำว่า now มาใช่ไหมลูกมี now สงสัยจะนั่งหลับกันแน่เลยเนี่ยวันนี้ห้องสองอีกแล้วครั้งที่2เจอห้องสองนั่งหลับอีกแล้วเจออะไรบ้าง part of speech มี now อะไรคะ pronoun verb or adverb or adjective and conjunction and preposition interjection ทราบมาแล้วและรู้จักชนิดของแล้วรู้จักว่าเขาใช้อย่างไรรู้ไหมลูกรู้ใช่ไหมคะเช่น example adjective ถ้าขอมา adjective tell me about adjective verbs นั้นลองบอกคุณครูที่เกี่ยวกับคำ adjective อะไรบ้าง example คุณครูจะบอกtell me about your friends นะลองบอกเพื่อนนักเรียนสิ tell me about your friends เพื่อนในคนนี้เป็นยังไงลูกเอาคำ adjective มาใช้ได้อย่างไรลูกอะไรช็อตลูกshort hair she has short hair หล่อนมีผมที่เธอมีผมที่สั้นคำว่า short เป็นคำ adjective ถ้าครูบอกshe is pretty too she is pretty too pretty แปลว่าน่ารักหล่อนน่ารักด้วยคำว่าน่ารักคำว่า pretty ก็เป็นคำ adjective ใช่ไหมคะshe is good หล่อนเป็นเด็กดีด้วย she is a good girl คำว่า good ก็เป็นคำ adjective ด้วยหรือ she has อะไรคะ a blue sweater หล่อนมีเสื้อกันหนาวสีน้ำเงินคำว่า blue
บอกลักษณะสีก็เป็นคำอะไรลูก adjective ด้วยเห็นไหมคะนี่คือลักษณะคำ adjective วันนี้เรามาเรียนเรื่องสนุกกันไม่ต้อง don't serious about them เรียนเรื่องอะไรกันคะวันนี้มาเรียนเรื่องของการใช้เสียงการออกเสียงเรามาดูว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ look at the first slide now มาดูนะคะเราเรียนในเรื่องของ fun with sounds again fun with sounds sounds หมายถึงอะไรลูกหมายถึงเสียงเรามาสนุกกับเสียงกันวันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ you don't write เดี๋ยวจะมีให้เขียนตอนหลังวันนี้เราทุกคนมาสนุกกับเสียงเดี๋ยวจะให้ลองให้ฝึกออกเสียงกันแต่ละคนว่าออกเสียงอย่างไรนะคะในนักเรียนออกเสียงคำศัพท์ให้คุณครูสักหนึ่งคำสิคนละคำนึกอะไรก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาคนแรก apple good pencil again pencil good dog very good fish duck good water again ไม่ใช่ water good sister cat again cat oh you don't say your friend say dog okay no cat again cat snake again good dragon good yeah dust หมายถึงอะไรลูกปัดฝุ่นนะเหรอออกเสียง dust again dust good banana again banana good friend again friend ไม่รู้ friend อะไร friend and mother cow good again นะ cook yeah อะไรนะคะ yo-yo โอเค beach หรือ bit แปลว่ากัดเหรอหรืออะไรลูกแปลว่าอะไรลูก b again b television again umbrella flower tree again tree good again เราดู please ดังๆเลยbook อะไรอะลูกอยู่กับ book ลงท้ายด้วยตัวอะไร book แปลว่าอะไรลูก book แปลว่าอะไรคะหนังสือออกเสียงไงคะตัวท้ายตัว k book good bird อะไรลูกตัวลงท้ายตัวอะไรตัว d ใช่เปล่าออกเสียง bird good flower good applaud yourself นะวันนี้วันมี sound ออกเสียง sound แต่วันนี้ sound ของครูไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วออกเสียง sound อย่างไรนะคะgreeting with your friend ทักทายเพื่อนๆก่อนinvite your friend เชิญเพื่อนก่อนลูก good okay good hello everyone nice to see you เห็นไหม hello everyone nice ออกเสียง nice ออกเสียงสั่นในคอ nice คอจะสั่น nice to see you good okay fun with greeting song fun with ออกเสียง th with greeting song very good เห็นไหมคะออกเสียงภาษาอังกฤษนะเราดูนะถ้าในบอกเช่นบางคนบอกว่า tree ต้นไม้กับ t3 ไม่เหมือนกันนะคะ tree tree ถ้า t3 นี่ tree th ใช่ไหมคะเห็นไหมที่หนูมีหนังสืออยู่ 3 เล่มไม่ได้แล้วนั่นเป็น tree ต้นไม้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นความหมายภาษาอังกฤษถ้าออกเสียงผิดความหมายผิดไปเลยนะคะอ่ะเรามาทักทายกัน Good afternoon and how are you Very well thank you and how are you I'm okay thank you so much All my best friends you are welcome to Oh very good Okay louder please And I am your friend I am your friend คุณครูก็เป็นเพื่อนของนักเรียนนะเพื่อนของท่านเพราะฉะนั้น I am A คุณครูจะทักเรียนก่อนนะ You kidding with me แล้วนักเรียนก็ทักทายตอบคุณครูมา Good afternoon and how are you I'm okay thank you so much I'm so nice to meet you here. Do you know I miss you so much? Good. It's time to say goodbye. Very good โอเคเก่งมากเลยนะคะการออกเสียงสังเกตแล้วนักเรียนก็ออกเสียงได้ดีนะคะเดี๋ยวมาดูการออกเสียงอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราเรียนนี้นะคะ